วัสดีค่ะวันนี้กลับมาอยู่กับเดียใน Channel DN Squishy Homemade กับการสอนทำ Squishy นะคะก็ไม่ได้ลงคลิปสอนทำ Squishy นั้นพอสมควรแล้วเนาะวันนี้จะมาสอนทำเป็น Squishy ไอติมโมจิรสชาเขียวแบบนี้เลยนะคะวันนี้ก็จะทำเป็นสีชาเขียวแบบนี้เลยเนาะสีขาวมันแบบธรรมดาเกินไปนะคะก็ถ้าใครอยากดูว่ามันทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนทำกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเหมือนไอติมจริงๆเลยใช่ไหมเพราะว่าใส่แพ็กเกจของจริงเนาะมาแกะกันเลยนะคะนี่สกูชี่ของเราก็จะอยู่ด้านในแบบนี้เลยนะนี่สวยมากๆเลยนะคะก็เป็นไอติมโมจิรสชาเขียวนะคะเดี๋ยวชอบมากเลยนะรสนี้แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเจอกันใหม่กับยาในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย